สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะวันนี้จะมาอัปเดตวิธีการสร้างคลิปสั้นหรือคลิปช็อตจากคลิปยาวหรือคลิปโดยปกติของเราด้วยมือถือค่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องสร้างคลิปสั้นขึ้นมาอีกในเมื่อเรามีคลิปยาวอยู่แล้วจะบอกว่าเพราะ YouTube มองว่ามันเป็นเหมือนการโปรโมทนะคะเพราะถ้าคนดูคลิปสั้นของเราแล้วสนใจก็มีโอกาสสูงที่เขาจะเข้ามาดูคลิปยาวหัวข้อเดียวกันของเราด้วยค่ะแต่เราจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นสัญลักษณ์นี้ใต้คลิปยาวของเราก่อนนะคะในกรณีที่เราไม่เห็นสัญลักษณ์คลิปช็อตก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปยาวของเราไม่ได้เปิดสาธารณะหรือคลิปยาวของเรานั้นอาจจะโดนเคลมเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าคลิปยาวนั้นเอามาจากแพลตฟอร์มอื่นเช่น TikTok หรือว่า IG และอย่างสุดท้ายนะคะเราอาจจะยังไม่ได้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชัน YouTube นะคะถ้าเป็นในกรณีนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการอัปเดตก่อนได้เลยค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นให้เราเปิดคลิปวิดีโอยาวของเราก่อนนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์รูปคลิปช็อตใต้คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็ให้เราคลิกไปที่เขาเลยค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เรามาคลิกเลือกคำว่าตัดต่อเป็นวิดีโอสั้นค่ะหลังจากที่เราเลือกเข้ามาแล้วนะคะจะเห็นว่ามีเส้นสไลด์ตรงนี้สีขาวอันนี้นะคะแล้วก็เวลาตรงนี้ซึ่งเวลานี้คือเป็นเวลาโดยรวมของคลิปยาวที่เราเปิดขึ้นมานะคะอย่างในตัวอย่างคลิปยาวอันนี้จะมีความยาว 2.48 นาทีค่ะสำหรับเส้นแดงด้านบนนี้นะคะจะเป็นการบอกความยาวของคลิปสั้นที่เราสามารถทำได้ซึ่งโดยปกติจะสามารถทำได้ตั้งแต่15จนถึง60วินาทีนะคะเราสามารถที่จะกำหนดกรอบเวลาของคลิปสั้นได้ด้วยการเลื่อนสไลด์ไปมาแบบนี้นะคะในขณะเดียวกันเราก็สามารถใช้เส้นสไลด์นี้เป็นการเริ่มต้นช่วงวิดีโอที่เราต้องการได้นะคะและเราก็สามารถที่จะใช้เส้นสไลด์นี้กำหนดจุดที่เราต้องการให้เป็นคลิปสั้นเนื่องจากรูปแบบของคลิปสั้นเนี่ยโดยปกติจะเป็นแนวตั้งในขณะที่คลิปยาวของเราจะเป็นแนวนอนเราก็สามารถใช้เส้นสไลด์นี้ในการหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการที่จะจัดรูปแบบให้เป็นแนวตั้งนะคะหลังจากที่เราหาตำแหน่งเป็นที่พอใจแล้วนะคะหลังจากนั้นให้เรากดถัดไปค่ะหลังจากนั้นรอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะพอเราเข้ามาถึงหน้านี้ซึ่งเป็นตัวคลิปสั้นที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะในหน้านี้เราสามารถที่จะเพิ่มตัวอักษรแบบนี้นะคะยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้เช่นกันนะคะด้วยการกดแถบสีตรงข้างล่างนี้นะคะหลังจากที่เราเพิ่มตัวอักษรและสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เรามากดเสร็จสิ้นค่ะแล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ให้เรามาใส่ชื่อให้กับคลิปสั้นนะคะหลังจากใส่ชื่อเรียบร้อยก็ให้มาเลือกระดับการแชร์ค่ะซึ่งเราจะต้องเลือกเป็นสาธารณะหรือจะเลือกเป็นการตั้งเวลาก็ได้เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกตรงผู้ชมอันนี้นะคะเราจะต้องเลือกว่าเป็นวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะหลังจากที่เราทำทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็ให้เรามาเลือกอัปโหลดวิดีโอสั้นค่ะอันนี้คือตัวอย่างวิดีโอสั้นที่เราสร้างขึ้นมานะคะตรงข้างล่างนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่าสร้างจากอันนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นลิงก์กลับไปสู่ตัวคลิปยาวของเรานะคะเดี๋ยวจะแตะให้ดูนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ระบบพามาสู่คลิปยาวที่เป็นต้นฉบับนะคะเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ